เดี๋ยวเราตั้งเป้าหมายในเรื่องขององค์กรเรื่องของบุคลากรกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆตั้งเป้าหมายทีละเรื่องแรกของการบริหารก็คือ HRD ที่จะลงก่อนคือองค์กรของเราครับโครงสร้างองค์กร organization structure เราเคยเห็นรูปประมาณนี้ไหมคณะของเราเคยเห็นผังของคณาจารย์ไหมมหาวิทยาลัยของเรามีผังของผู้บริหารของมหาวิทยาลัยไหมสูงสุดก็ต้องเป็นอธิการบดีแล้วก็รองอธิการบดีแล้วก็คณบดีนักศึกษาก็เช่นกันก็ต้องมีประธานรุ่นรองประธานรุ่นแล้วก็ผู้ดูแลการฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชี ฝ่ายประสานงานและถึงจะมาเป็นใครอะไรบ้างธุรกิจของเราก็เช่นกันครับธุรกิจของเราต้องมีผังองค์กรของธุรกิจทั่วไปแล้วโดยทั่วไปนะครับใหญ่สุดก็คือ CEO เจ้าของนะครับ CEO คือตำแหน่งสูงสุดอันนี้ตัวอย่างนะครับ CEOรองจาก CEO ก็เป็น COO CFO นะครับอันนี้ไม่ต้องลงรายละเอียดนะบางทีอาจจะลึกไปก็คือคล้ายๆประธานบริษัทรองประธานบริษัทรองประธานบริษัทหัวหน้าผู้จัดการฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีฝ่ายทรัพยากรฝ่ายการตลาดฝ่ายคลังฝ่ายธุรการฝ่าย IT ผู้จัดการเสร็จก็อาจจะมีลงมาอีกเป็นหัวหน้าจะลึกกี่ชั้นก็แล้วแต่เราจะกว้างกี่ตำแหน่งก็แล้วแต่เราผังองค์กรมี2มิติกว้างกับลึกองค์กรของเรามี5ตำแหน่งสมมุตินะเจมขออนุญาตยืมเจมบอกว่าวันแรกเจมบอกเจมอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเกมบริษัทเจมมีพนักงานทั้งหมด5ตำแหน่ง1คือประธานบริษัทชื่อนายเจม2รองประธานบริษัทชื่อนายเจม3ผู้จัดการฝ่ายการเงินชื่อนายเจม4คนขับรถชื่อนายเจม5แม่บ้านชื่อนายเจมบริษัทนี้คนเยอะไหมเขามีทั้ง5ตำแหน่งแต่บริหารคนเดียวตำแหน่งเราต้องแบ่งตำแหน่งให้ชัดครับใครทำหน้าที่อะไรบริษัทเราควรจะมีตำแหน่งอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้างใครเป็นหัวหน้าใครเป็นลูกน้องใครเป็นผู้จัดการใครเป็นรองผู้จัดการนะครับโอเคแต่ละกลุ่มเดี๋ยวอาจารย์จะแจกกระดาษใหม่นะครับเดี๋ยวกระดาษใหม่ให้นะครับเดี๋ยวกระดาษฟลิปชาร์ตให้เรานะตรงนี้คุยกันในกลุ่มคิดว่าบริษัทของเราเนี่ยควรจะมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับควรจะมีตำแหน่งอะไรบ้างเอาในผู้ถือหุ้นเราเนี่ยนะครับ10 คน11 คน8 คนกำหนดเลยใครเป็น CEO ดูแล้วใครเป็น CEO นะครับ CEO ทำอะไรบ้างคร่าวๆเล็กน้อยนะทำอะไรบ้างรองจาก CEO คือใครเป็นจะใช้ CEO หรือว่าเป็นประธานก็ได้นะเอาง่ายๆคือประธานรองประธานนะครับรองประธานจะมี1 คน2 คน3 คนรองประธานเสร็จจะมีผู้จัดการฝ่ายอะไรบ้างเราจะมีฝ่ายการเงินฝ่ายอะไรบ้างฝ่ายบัญชีฝ่ายบุคคลฝ่ายอะไรบ้างใครเป็นผู้จัดการแล้วก็อาจจะเป็นผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยไม่มีผู้ช่วยก็ได้เป็นผู้จัดการก็ได้คนนึงจะเป็นซ้ำก็ได้นะครับโจอี้เป็นประธานและโจอี้อาจจะเป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินก็ได้ลองกำหนดดูใครจะเป็นประธานนะครับเขียนครึ่งหนึ่งนะเราพับครึ่งแล้วเขียนครึ่งบนก็พอเขียนผังองค์กรเราหน่อยฮะเพื่อนเราในกลุ่มเนี่ยบางกลุ่ม12 คน11 คน10 คนแต่ละคนเราวางไว้ยังไงประธานบริษัทชื่อจุดรองประธานจะ1 คนหรือ2 คนหรือ3 คนแล้วแต่ชื่อจุดดูอะไรบ้างดูแลอะไรบ้างคร่าวๆนะเอาคร่าวๆก็พอเนาะแล้วก็แตกลงมาเป็นผู้จัดการฝ่ายอะไรบ้างดูแลอะไรคร่าวๆนะครับจะมีผู้จัดการ3 คนก็ได้ผู้จัดการ5 คนก็ได้หยิบตรงนี้มาใช้นะครับลองหยิบสไลด์ตัวนี้มาดูนะฮะสไลด์ตัวนี้มาดูก็ได้นะว่ามันมีฝ่ายมาร์เก็ตติ้งมีฝ่ายไฟแนนซ์มีฝ่ายแอคเคาท์มีฝ่ายปฏิบัติการหรือฝ่าย IT ก็ได้มีฝ่ายบุคคลหรือจะเพิ่มฝ่ายอะไรขึ้นมาอีกก็ได้ที่เราฝ่ายขนส่งดูแลเรื่องขนส่งโลจิสติกดูแลเรื่องลูกค้า customer service อะไรก็ได้นะครับอยู่ที่เรากำหนดขึ้นมาเลยองค์กรเราควรมีกี่ตำแหน่งและลองดูว่าใครเหมาะสมนะครับเพราะอะไรเราถึงให้คนนี้เป็นเพราะอะไรเราถึงให้คนนี้เป็นผู้จัดการตรงนี้เราวิเคราะห์ด้วยเนาะและเดี๋ยวเราจะต้องมานำเสนอกันและเราคิดว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเราอยากมีลูกจ้างสักกี่คนอยากมีลูกจ้างสัก3 คนแผนกการเงินอยากมีลูกจ้างคนหนึ่งแผนกจัดส่งอยากมีลูกจ้างสัก15 คนนะครับลูกจ้าง15 คนแผนกนี้ไม่ต้องมีลูกจ้างแผนกนี้ต้องมีลูกจ้างสัก2 คนใส่ไปด้วยนะครับเราอาจจะมีประธานรองประธานผู้จัดการอีก3 คนที่เหลือเป็นลูกจ้างหมดก็ได้ประธานเองอาจจะเป็นลูกจ้างด้วยก็ได้ควบตำแหน่งลูกจ้างด้วยก็ได้นะครับลองเขียนผังของเราดูเริ่มจากประธานก่อนใครจะเป็นประธานบริษัทเพราะอะไรนะครับรองประธานจะมีไหมถ้ามีกี่คนมี1 คนหรือมี2 คน
แล้วผู้จัดการแต่ละฝ่ายเราจะมีผู้จัดการฝ่ายอะไรบ้างใครจะเป็นแล้วก็จะมีผู้ช่วยผู้จัดการไหมถ้าไม่มีก็คือผู้จัดการดูลูกจ้างเลยลูกจ้างเราควรจะมีกี่คนใส่ไปเลย2คน3คนประมาณดูซิธุรกิจของเราเนี่ยนะครับต้องอ้างอิงอยู่บนธุรกิจเรานะครับธุรกิจเราใหญ่ธุรกิจเราแบบจะขายระดับโลกนะครับแต่คนเรามี3คนอาจจะไม่เหมาะนะฮะเขียนผังของเรานะฮะผังองค์กรของเราช่วยคิดดูซิเราจะมีพนักงานเท่าไหร่คนจะเป็นลูกจ้างกี่คนจะเป็นผู้จัดการกี่คนกี่ตำแหน่งแนวกว้างแนวลึกเราต้องวิเคราะห์ออกมาดูให้สอดคล้องกับธุรกิจของเราเนาะให้สอดคล้องกับรายได้ของเราจะมีฝ่ายขายไหมจากมีเซลล์ก็ได้นะผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็มีเซลล์สัก5คนก็ได้นะฝ่ายไอทีคนเดียวฝ่ายการตลาดอาจจะมีแค่3คนนะมีฝ่ายอะไรบ้างนะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไกด์ให้นะครับส่วนใหญ่แล้วควรจะมีฝ่ายอะไรบ้างนะครับฝ่ายการเงินฝ่ายการตลาดฝ่ายขายฝ่ายธุรการฝ่ายบัญชีการเงินและบัญชีรวมกันก็ได้หรือแยกก็ได้ฝ่ายพัฒนาบุคคลฝ่ายขนส่งและคลังสินค้าถ้าต้องมีเราต้องมีคลังสินค้านะแต่ปกติของเราเป็นสตาร์ทอัพไม่ค่อยมีก็ได้นะฝ่ายขนส่งคลังสินค้าฝ่ายไอทีฝ่ายประมาณนี้ก็ได้หรือจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะฝ่ายอาจจะมีฝ่ายการเงินและบัญชีจะรวมกันหรือแยกกันก็ได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายขายฝ่ายธุรการจะมีไหมธุรการนะครับอาจจะไม่มีก็ได้ฝ่ายพัฒนาบุคคลเราจะมีไหม HR หรือว่าเราจะไม่มีต้องมีไหมคนเราเยอะเราจะต้องพัฒนาคนดูแลคนสรรหาคนฝ่ายขนส่งและคลังเราเป็นธุรกิจที่มีคลังสินค้าไหมต้องมีสต็อกของไหมต้องจัดส่งให้ลูกค้าเองไหมฝ่าย IT เราเป็นซอฟต์แวร์เราเป็นแอปพลิเคชันเราต้องมี IT ในการทำเว็บไซต์ทำแอปพลิเคชันฝ่ายอะไรอีกนึกอะไรออกเขียนเลย